สวัสดีค่ะพบกับมิ้งอีกแล้วนะคะในช่องกินกับวันนี้มิ้งจะมาแชร์เรื่องเกี่ยวกับแป้งชนิดต่างๆที่มือใหม่หลายๆคนมักมีข้อสงสัยเวลาได้เห็นจากสูตรขนมว่าแป้งแต่ละชนิดมีความแตกต่างกันอย่างไรแล้วใช้แทนกันได้ไหมวันนี้มิ้งมีคำตอบทั้งหมดอยู่ในคลิปนี้แล้วค่ะส่วนแรกมิ้งจะมาพูดถึงแป้งที่ทำมาจากข้าวสาลีหรือที่เรียกว่า wheat flour นะคะไอ้ wheat flour เนี่ยมันมี2แบบก็คือแบบแข็งและแบบอ่อนหรือที่เรียกว่า hard wheat หรือ soft wheat นั่นเองและตัว wheat flour เนี่ยมันจะมีส่วนประกอบหลักๆอยู่3ส่วนก็คือส่วนแรกส่วนเมล็ดข้าวขาวหรือ endosperm ส่วนที่2จมูกข้าวหรือเจิมและส่วนที่3ลำข้าวหรือปราณเมื่อเรารู้จักส่วนประกอบของแป้งทั้ง3อย่างนี้แล้วจะทำให้เราเข้าใจถึงแป้งแต่ละชนิดที่มินจะพูดดังต่อไปเรามาเริ่มด้วยแป้งชนิดแรกกันเลย all purpose flour หรือแป้งอเนกประสงค์ที่ออสเตรเลียจะเรียกกันว่า plain flour นั่นเองเป็นแป้งที่ได้มาจากการโม่เมล็ดข้าวขาวแบบแข็งให้เป็นผงละเอียดโดยที่ไม่มีส่วนประกอบของลำข้าวและจมูกข้าวผสมอยู่เวลาใช้แป้งชนิดนี้ไปอบเค้กจะทำให้โครงสร้างของเค้กเนี่ยมีเนื้อแน่นแต่มีความเบาของเนื้อเค้กอยู่บ้างชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเป็นแป้งอเนกประสงค์ทำให้แป้งชนิดนี้นำมาทำขนมได้หลายประเภทเช่นคุกกี้เค้กแป้งพิซซ่าพายหรือแม้กระทั่งเส้นพาสต้าแป้งชนิดนี้เนี่ยมีปริมาณโปรตีนอยู่ที่ประมาณ 10-12% ถือว่าอยู่ในระดับปานกลางค่อนไปทางสูงของระดับมาตรฐานโปรตีนที่อยู่ในแป้งและถ้าเราเจอสูตรขนมของฝรั่งที่เขาบอกว่าใช้ฟลาวเวอร์หรือใช้แป้งเฉยๆเนี่ยก็หมายถึง plain flour หรือ all purpose flour ส่วนแป้งถัดไปก็คือ whole wheat flour whole wheat flour เนี่ยก็คือการโม่เมล็ดข้าวทั้ง3ส่วนเข้าด้วยกันก็คือส่วนของเมล็ดข้าวลำข้าวและจมูกข้าวซึ่งแต่ละยี่ห้อแต่ละแบรนด์เนี่ยจะมีสัดส่วนของทั้ง3อย่างเนี้ยแตกต่างกันออกไปเนื้อสัมผัสของแป้งนี่จะมีลักษณะหยาบและออกสีน้ำตาลนิดๆแป้งชนิดนี้เนี่ยจะมีไฟเบอร์หรือเส้นใยอยู่เยอะทำให้เวลานำไปใช้ในการอบขนมเนี่ยจะทำให้เนื้อแป้งเนี่ยแน่นกว่าการใช้แป้ง all purpose flour ค่ะแต่ถ้าใครอยากได้เนื้อเค้กที่มีเนื้อสัมผัสที่ยังนุ่มอร่อยแล้วยังได้ประโยชน์จากไฟเบอร์ในขนมที่เราทำก็สามารถนำ whole wheat flour กับ all purpose flour มาผสมกันได้แป้งถัดไปก็คือ bread flour ชื่อก็บอกอยู่แล้วเป็นแป้งที่เหมาะสำหรับไว้ใช้ทำขนมปังจะมีปริมาณโปรตีนที่สูงมากอยู่ที่ประมาณ 12-14%ยิ่งมีปริมาณโปรตีนที่สูงเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้โครงสร้างของขนมปังเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นส่งผลให้เนื้อขนมปังมีความเหนียวหนึบอร่อยและถ้าใครอยากทำขนมปังออกมาให้อร่อยอย่าลืมดูเปอร์เซ็นต์ของโปรตีนแต่ละยี่ห้อก่อนซื้อนะคะให้เลือกสูงๆเข้าไว้ไปมินจะพูดถึงแป้ง2ชนิดสุดท้ายที่เหมาะมากๆไว้สำหรับทำเค้กแป้งชนิดแรกก็คือ self raising flourแป้งชนิดนี้ก็คือ plain flour ผสมผงฟูลงไปนั่นเองหลายๆคนชอบนำแป้งชนิดนี้ไปใช้ผลิตถ้าใครจะนำแป้ง self raising flour ไปใช้แทน plain flour ก็ควรที่จะลดผงฟูจากสูตรลงด้วยไม่อย่างนั้นจะทำให้เนื้อเค้กของเราขึ้นฟูมากกว่าปกติและส่งผลให้เนื้อสัมผัสของเค้กเปลี่ยนไปถ้าเป็นไปได้อย่านำมาใช้แทนกันนะคะชนิดที่2ก็คือเค้ก flourแป้งชนิดนี้จะคล้ายกับ plain flour เลยเนื้อสัมผัสเนี่ยจะมีความละเอียดกว่าและมีปริมาณโปรตีนที่ต่ำกว่าแป้งชนิดนี้จะมีปริมาณโปรตีนอยู่ที่ 5-8% ถือว่าต่ำมากๆเหมาะมากๆเลยที่จะเอาไว้ใช้ทำชิฟฟ่อนเค้กคัตเติ้ลเค้กหรือเค้กไข่ไต้หวันจบไปแล้วนะคะสำหรับแป้งทั้งหมดที่มิงจะพูดถึงในวันนี้แต่สุดท้ายมิงต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าแป้งแต่ละชนิดมีปริมาณโปรตีนที่แตกต่างกันออกไปแต่อยากให้เพื่อนๆเข้าใจว่าถ้าใครอยากทำขนมปังให้อร่อยให้เลือกปริมาณโปรตีนที่สูงๆเข้าไว้และถ้าใครอยากได้เค้กที่มีความนุ่มเบามากๆก็ให้เลือกปริมาณโปรตีนที่ต่ำๆนะคะถ้าเราเข้าใจเรื่องแป้งแล้วก็จะทำให้การทำขนมของเราเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นสุดท้ายแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กินกับกูทำเรื่องในครัวให้เป็นเรื่องหมูๆไปด้วยกันนะคะบ๊ายบาย Do you want to know?